สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่จะได้พาทุกคนมาเที่ยวบ้านผมครับสวนที่บ้านผมแห่งนี้ผมใช้เวลาพัฒนามา5ปีแล้วนะครับและต้องบอกทุกคนว่าในวันนี้มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีครับยังคงต้องใช้เวลาพัฒนาต่อเนื่องไปอีกครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะพาทุกคนมาดูสวนแห่งนี้เพื่อดูเป็นแนวทางในการพัฒนาสวนของตัวเองต่อไปครับมาครับผมพาทัวร์สวนกันครับก่อนจะไปดูดีเทลสวนผมต้องบอกก่อนนะครับว่าสวนนี้มันเป็นสวนปิดมันเหมือนกับเป็นคอร์ทยาร์ดกลางบ้านครับโดยพื้นที่ด้านข้างบ้านทางฝั่งนู้นจะไม่อยู่ติดกับบ้านคนอื่นครับแต่จะอยู่ติดคลองในหมู่บ้านแทนส่วนพื้นที่ด้านหลังจะอยู่ติดกับบ้านของเพื่อนบ้านแค่หลังเดียวแล้วก็จะเป็นตรงกับส่วนที่เป็นสวนด้วยส่วนพื้นที่อีก2ด้านทางฝั่งด้านหน้ากับด้านข้างทางนี้จะถูกปิดด้วยตัวบ้านเองครับทางเข้าออกสวนก็จะไม่มีนะครับต้องเดินผ่านบ้านหรือเดินผ่านประตูปิดสนิทที่เป็นประตูเข้าออกสวนเวลามีคนเข้ามาซ่อมบำรุงสวนเท่านั้นเองครับดังนั้นเนี่ยสวนมันจึงเป็นพื้นที่ปิดนะครับซึ่งจะช่วยกรองสัตว์ที่ไม่พึงประสงค์ไม่ให้เข้ามาในสวนเราอย่างเช่นพวกคางคกกบเขียดอะไรต่างๆงูที่เลื้อยตามพื้นรวมไปถึงพวกหมาแมวอะไรต่างๆที่อาจจะแอบเข้ามาในสวนได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ปิดให้มันมิดชิดแบบนี้ครับซึ่งสวนที่เป็นลักษณะปิดมิดชิดแบบนี้มันคือ hidden backyard ที่คนผ่านไปผ่านมาด้านนอกจะมองไม่เห็นสวนที่อยู่ด้านในครับข้อดีก็คือมัน private นะครับแต่ข้อเสียที่หลายคนอาจจะไม่ชอบก็คือมันเป็นสวนที่ไม่ได้อวดใครครับมันมีไว้เพื่อให้เจ้าของบ้านดูแต่เพียงอย่างเดียวครับและสวนลักษณะแบบนี้จะจัดค่อนข้างยากนะครับเพราะผมทำทางเดินรอบสวนเลยดังนั้นเราจะจัดสวนแบบปกติที่ดันสวนไปชิดกำแพงแล้วไม่ต้องสนใจด้านหลังไม่ได้สวนแห่งนี้มันจะไม่มีด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับทุกด้านจะต้องถูกจัดให้มันสวยงามทั้งหมดครับเวลาใครที่มาที่บ้านผมแล้วเห็นสวนเนี่ยก็มักจะคิดว่าสวนนี้มันเป็นสวนญี่ปุ่นแล้วจะพานไปนึกถึงสวนที่มันเป็นสวนแนวเซนนะครับสวนแนวเซนแบบญี่ปุ่นก็คือสวนกรวดสวนหินที่มีองค์ประกอบเป็นต้นไม้ที่ถูกตัดแต่งให้ดูเนียบสวยงามมากตลอดเวลาครับแต่สวนแห่งนี้จะแตกต่างกันออกไปนะครับถึงแม้อารมณ์มันจะดูเป็นญี่ปุ่นแต่มันไม่ใช่สวนญี่ปุ่นแนวเซนครับมันจะเป็นอารมณ์สวนแนวธรรมชาติที่ปล่อยให้ต้นไม้มันขึ้นแบบรกๆตามอัธยาศัยของมันซะมากกว่าครับตัวสวนมันจะถูกจำลองภาพที่เป็นป่าธรรมชาติตรงเนินเขาก่อนจะขึ้นเขาครับดังนั้นมันจะมีองค์ประกอบทั้งหินกรวดทางเดินรวมไปถึงลำธารที่แทรกอยู่ในสวนด้วยครับตัวสวนนี้จะมีอยู่3โซนนะครับก็คือโซนหน้าบ้านโซนกลางบ้านแล้วก็โซนหลังบ้านครับซึ่งแนวทางการจัดสวนจะถูกจำลองมาจากประสบการณ์และภาพจำของผมกับภรรยาครับซึ่งเรา2คนเป็นคนชอบเที่ยวแล้วเราก็จะไปเที่ยวแอดเวนเจอร์ในหลายๆที่ด้วยกันซึ่งไอ้ความทรงจำเหล่านี้แหละครับที่มันทำให้จัดสวนยากเพราะว่าหลายๆสิ่งมันถูกเอามายำรวมกันมันทำให้สวนแห่งนี้ไม่สามารถที่จะจัดได้ตามตำราเป๊ะครับส่วนการออกแบบสวนทั้ง3โซนจะแตกต่างกันครับโซนด้านหลังเนี่ยผมกำหนดให้มันเป็นทางขึ้นเขาส่วนตรงกลางจะเป็นจุดเชื่อมโยงพื้นที่ราบก่อนที่จะขึ้นเขาครับมันก็เลยจะมีลำธารไหลผ่านแบบนี้ได้ส่วนด้านหน้าสุดจะเป็นจุดกำเนิดน้ำครับเดี๋ยวผมพาไปดูดีเทลกันครับจุดเริ่มต้นของสวนที่บ้านผมไม่ได้อยู่ที่หน้าบ้านนะครับแต่จะอยู่ที่ด้านหลังบ้านครับโดยด้านหลังบ้านผมกำหนดให้เป็นจุดเดินขึ้นเขาครับซึ่งมันก็จะเป็นภาพจำเวลาเราไปเที่ยวเพราะความตื่นเต้นที่สุดเวลาไปปีนเขาหรือไปขึ้นเขาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตอนเดินอยู่บนเขาครับแต่มันอยู่ตอนที่กำลังจะเดินขึ้นเขาต่างหากดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการถมพื้นที่บ้านเป็นเนินผมก็เลยใช้วิธีการจัดกำแพงให้เป็นกำแพงหินภูเขาครับแล้วก็โรยหินภูเขาเต็มพื้นให้มันแน่นไปเลยซึ่งเทคนิคการโรยหินภูเขาบนพื้นเนี่ยก็ไม่ได้ใช้หินขนาดเดียวกันเอามาโรยมั่วๆนะครับแต่จะเป็นการวางหินแบบคละไซส์ซึ่งมันจะดูเป็นธรรมชาติกว่าและมันจะไม่มีซอกมีโพรงที่อยู่ใต้หินก้อนใหญ่ๆให้พวกสัตว์อันตรายอย่างงูมาอยู่อาศัยใต้หินครับส่วนต้นไม้ของในสวนพื้นที่ด้านหลังจะมีต้นไม้อยู่แค่3ชนิดเองครับมีต้นกระดุมเงินขนาดใหญ่แล้วก็มีมิกกี้เมาส์แทรกอยู่ในปริมาณมากที่สุดครับซึ่งต้นมิกกี้เมาส์เนี่ยมันสามารถที่จะอยู่ในพื้นที่ร่มแบบนี้ได้รวมถึงสามารถออกดอกได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยแสงมากมายครับส่วนต้นโมกต้นนี้ผมปลูกไว้เอากิ่งครับทุกคนครับต้นกระดุมไม้ใบเงินมันจะเป็นต้นที่มีใบออกสีเงินขาวๆเลยนะครับเวลาสะท้อนแสง
ซึ่งเวลาเอามาจัดสวนเนี่ยมันจะเข้ากับคนอื่นได้ยากมากๆครับดังนั้นผมจึงเอาหลบมาไว้ในพื้นที่ด้านหลังบ้านและเลือกใช้ต้นที่มันสูงใหญ่เลยเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมองเห็นใบมันจากด้านบนครับแต่จะมองเห็นส่วนล่างของใบเขาซึ่งมันไม่ได้เป็นสีขาวเงินซะมากกว่าส่วนพื้นที่ใช้งานด้านหลังบ้านของผมทางด้านนี้จะเป็นห้อง glass house ครับซึ่งจะเป็นห้อง glass house สงบที่ผมเอาไว้นั่งอ่านหนังสือทำงานหรือกินกาแฟครับและมันเป็นห้องที่ผมใช้คนเดียวดังนั้นมันไม่ต้องใหญ่ก็ได้ครับแต่ตำแหน่งของมันสำคัญเพราะการที่เอามาไว้ด้านหลังบ้านตรงจุดที่มีแต่หินแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเราตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลยครับจะได้มีสมาธิเต็มที่ครับถัดมาจากสวนหลังบ้านก็จะเป็นสวนกลางบ้านซึ่งเป็นสวนหลักแล้วนะครับซึ่งสวนกลางบ้านเนี่ยก็จะยังมีความเชื่อมโยงกับสวนหลังบ้านที่เป็นเนินเขาตรงที่ผมใช้หินภูเขาเอามาทำเป็นกำแพงรับดินเตี้ยๆนะครับอันนี้จะเป็นกำแพงเตี้ยที่รับดินรับเนินที่เราปั้นเอาไว้ในบริเวณนี้ครับส่วนระยะความสูงจะอยู่ที่60 เซนซึ่งมันพอดีกับการที่เราจะใช้เป็นที่นั่งได้ด้วยเวลาเรามาเดินเล่นในสวนหรือเราอยากจะนั่งชมสวนเราก็มานั่งตรงนี้ได้ครับซึ่งตัวพื้นที่กำแพงเตี้ยเนี่ยผมจะทำเป็นตัว L ลากไปถึงทางด้านนู้นเลยครับไฮไลท์ของสวนกลางบ้านนี้ก็คือทางเดินกรวดครับซึ่งจะไหลลัดเลาะไปตามส่วนของพื้นที่เนินต่างๆทำหน้าที่แยกเนินออกจากกันครับตัวพื้นกรวดนี้ผมตั้งใจผสมกรวดออกมาให้มันเป็นสีนี้เพื่อย้อนระลึกไปถึงความทรงจำของผมกับภรรยาที่ไปเดินบนภูเขาที่หนึ่งแล้วเรามีซีนที่เป็นภาพประทับใจจากแนวทางเดินขาวแบบนี้ครับส่วนหินและต้นไม้มันเป็นองค์ประกอบเพิ่มเติมที่เราใช้การดัดแปลงและอิมโพรไว้ให้มันเข้ากันกับภาพจำของเราสองคนครับส่วนตัวหินของพื้นที่สวนกลางบ้านเนี่ยก็จะไม่ใช่หินภูเขาแบบทางด้านหลังบ้านแล้วครับแต่จะเป็นหินภูเขาไฟที่มันมี texture มีความพรุนแล้วก็มีสีที่มันเข้มกว่าแบบนี้ส่วนแนวลำธารก็จะไม่ได้อยู่กลางสวนครับแต่จะถูกดันไปอยู่ในพื้นที่ด้านต่ำสุดของสวนแทนซึ่งมันจะเป็นพื้นที่ที่มันอยู่ใกล้กับแนวทางเดินพอดีครับส่วนตัวต้นไม้ที่ใช้ในบริเวณสวนโซนนี้ก็จะแตกต่างไปจากโซนสวนอื่นๆนะครับต้นไม้ที่ใช้ในสวนโซนนี้จะเป็นการผสมต้นไม้ซึ่งอันนี้มันจะไม่ตรงกับหลักการจัดสวนนะครับเพราะว่าถ้าจะทำให้ถูกต้องผมควรจะใช้ไม้ที่มันน้อยชนิดแล้วก็ใช้เป็นจำนวนเยอะๆเพื่อสร้างแพทเทิร์นที่มันซ้ำๆกันมากกว่าแต่ช่างมันครับพอดีผมชอบแบบนี้ต้นไม้ขนาดใหญ่ที่สุดที่ใช้เป็นต้นหลักก็จะเป็นต้นเสม็ดขาวซึ่งผมใช้จำนวนเยอะมากนะครับเกิน20ต้นต้นเสม็ดขาวผมจะปลูกชิดๆกันเพื่อที่จะไม่ให้มันขยายขนาดกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ครับเพราะว่าสวนแห่งนี้จะไม่มีไม้ต้นใดที่อยู่โดดเด่นกว่าต้นไม้อื่นที่ดูเป็นต้นไม้ประธานครับแต่จะเป็นการใช้ต้นไม้หลายชนิดให้มันผสมกลมกลืนเหมือนเราไปเที่ยวป่าธรรมชาติซึ่งมันก็ไม่มีต้นไม้ประธานอยู่ในป่าธรรมชาติใช่ไหมครับส่วนต้นไม้ขนาดรองลงมาจะเป็นต้นพลองครับซึ่งอันนี้จะเอาเบียดแทรกเข้าไว้ในจุดที่ไม่ค่อยมีแสงและก็เชื่อมโยงต้นไม้ในสวนทั้งหมดด้วยต้นมิกกี้เมาส์ไซส์นี้ครับซึ่งต้นมิกกี้เมาส์มันอยู่ได้ทั้งกลางแดดและในร่มส่วนขนาดของต้นมิกกี้เมาส์ก็จะใช้เป็นขนาดความสูงประมาณ3 เมตรครับซึ่งจะกลายเป็นตัวเชื่อมระหว่างต้นไม้ที่สูงที่สุดลากลงมาจนถึงต้นไม้พุ่มที่อยู่ในสวนรวมถึงมันจะเป็นตัวที่สร้างสีสันในสวนด้วยเพราะต้นมิกกี้เมาส์เนี่ยมันออกดอกตลอดปีครับด้านหน้าบ้านพื้นที่มันไม่ได้เยอะมากแต่มันมีความสำคัญครับผมต้องการออกแบบพื้นที่สวนด้านหน้าบ้านให้มันบังส่วนของพื้นที่สวนภายในไว้ดังนั้นผมจึงเลือกใช้ต้นไม้ที่ปลูกซ้อนกันหลายเลเยอร์ให้มันมีความหนาครับและก็เลือกใช้พวกไม้ใบใหญ่เพราะมันอยู่ใกล้กับพื้นที่น้ำครับพวกไม้ใบใหญ่จะอยู่โซนนี้ทั้งหมดเลยซึ่งก็จะค่อยๆผสมกันไปนะครับผมใช้ Happy Tree ของโอกินาวาใช้ต้นมะตาดของไทยเรานี่เองครับแล้วก็จะมีต้นตะแบกอินโดซึ่งใบมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงได้ครับส่วนด้านในสุดจะเป็นพาโลซันโตสครับซึ่งอันนี้มันจะให้เอฟเฟกต์ของใบที่มีขนาดใหญ่แล้วก็เขียวสมบูรณ์ดีครับส่วนตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของลำธารในบ้านครับโดยทั่วไปเวลาทำลำธารเขามักจะสร้างน้ำตกแล้วก็จัดเป็นสโลปค่อยๆไหลลงไปในลำธารแต่บ้านผมไม่อยากใช้น้ำตกครับเพราะว่าน้ำตกเนี่ยมันจะเกิดเสียงดังตลอดเวลาซึ่งบางทีมันอาจจะรบกวนความสงบของเพื่อนบ้านได้ครับผมจึงเลือกใช้ตัวน้ำผุดแทนซึ่งมันก็จะเข้ากับโจทย์ของบ้านนี้ครับเพราะอย่างที่เรารู้คือด้านหลังสุดเราทำเป็นทางขึ้นเขาซึ่งน่าจะเป็นจุดสูงสุดของบ้านดังนั้นตัวน้ำผุดเองมันจะไม่ได้อยู่บนจุดสูงสุดอยู่แล้วแต่มันจะอยู่ตรงจุดที่มันต่ำกว่าก็คือพื้นที่กักเก็บน้ำเชิงเขาซึ่งเมื่อเก็บน้ำเต็มที่มันก็จะผุดขึ้นมาตามจังหวะของมันครับอันนี้ก็เป็นวิธีการออกแบบที่ได้มาจากความทรงจำที่ประทับใจอีกแล้วครับ
ตัวแอ่งน้ำผุดนี้ผมกำหนดให้เป็นจุดกำเนิดน้ำที่เป็นต้นน้ำครับดังนั้นจะทำเป็นบริเวณให้มันใหญ่หน่อยแล้วก็ปลูกพืชน้ำเยอะๆเพราะว่าโดยธรรมชาติของปลามันจะว่ายทวนน้ำมาอาศัยอยู่บริเวณต้นน้ำแบบนี้และในลำธารผมให้เขาอยู่ตามธรรมชาติไม่ได้ให้อาหารครับดังนั้นก็ต้องสร้างระบบนิเวศให้เขาสามารถอยู่ได้เองด้วยครับส่วนบันไดคอนกรีตเปลือยนี้จะเป็นทางขึ้นไปยังส่วนของสวนที่เป็นรูฟท็อปการ์เด้นด้านบนนะครับตัวบันไดคอนกรีตเปลือยเนี่ยผมตั้งใจทำออกมาแบบนี้เพื่อที่จะเอาไว้ให้มันเป็นจุดที่นั่งเล่นดูสวนได้ด้วยครับส่วนรูฟท็อปการ์เด้นด้านบนเนี่ยผมทำเอาไว้เพื่อปลูกพืชผักที่มันกินได้ครับอันนี้จะแยกโซนออกไปจากสวนปกติที่อยู่ด้านล่างเลยตัวรูฟท็อปการ์เด้นด้านบนน่ะผมจะยังไม่พูดถึงในคลิปนี้นะครับเอาไว้มีโอกาสผมจะทำเป็นคลิปตอนพิเศษเพิ่มขึ้นมาให้อีก1 ตอนครับใครอยากจะทำสวนรูฟท็อปได้เองก็อย่าลืมกด subscribe แล้วคอยติดตามชมครับทุกคนครับสำหรับผมนะสวนคือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งครับซึ่งเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีการเติบโตพัฒนาไปเรื่อยๆและเขาก็รู้จักเจ็บป่วยและมีอายุไขของตัวเองด้วยนะครับในทุกๆวันสวนมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เหมือนเดิมครับบางวันฝนตกสวนมันก็เปลี่ยนซีนไปอีกแบบหนึ่งหรือบางวันต้นไม้ดอกไม้มันค่อยๆผลิดอกออกผลเราก็จะเห็นบรรยากาศของสวนที่เปลี่ยนแปลงไปครับนอกจากจะมีชีวิตของตัวเองแล้วเขายังเอื้อเฟื้อต่อชีวิตของสัตว์ต่างๆที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงด้วยครับในทุกๆวันผมจะเห็นกระรอกกระแตเข้ามาหากินในสวนเห็นนกชนิดต่างๆเข้ามาอาศัยพักผ่อนหากินหรือเล่นน้ำอาบน้ำในบริเวณสวนแห่งนี้การออกแบบสวนแห่งนี้ผมก็เลยออกแบบโดยคำนึงถึงพวกสัตว์ต่างๆด้วยครับดังนั้นการเลือกใช้ต้นไม้ก็จะพยายามเลือกใช้ต้นไม้ซึ่งไม่รกทึบครับและพยายามเลือกต้นไม้ที่มันโปร่งๆหน่อยปลูกไว้ใกล้ๆลำธารครับเพื่อให้มันดึงดูดนกมาเกาะและเราสามารถมองเห็นได้ง่ายๆแอบถ่ายรูปได้ง่ายๆครับเพราะผมเป็นคนชอบดูนกครับและขอย้ำอีกทีนึงนะครับว่าสวนมันเป็นสิ่งมีชีวิตครับดังนั้นการจะทำสวนอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเราอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการดูแลชีวิตของเขาด้วยนะครับมาถึงสิ่งที่ผมอยากจะแชร์กับทุกคนครับว่าในสวนเนี้ยมันควรจะมีอะไรที่จริงๆแล้วมันไม่ควรจะมีแต่เราอยากจะมีครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกทุกคนไปนะครับว่าสวนแห่งนี้มันไม่ได้จัดตามตำราเป๊ะแต่มันจัดตามความทรงจำและความชอบของผมเองซึ่งอันนี้มันสำคัญนะครับเราไม่ต้องไปแคร์มากครับว่าตามตำราแล้วมันจะดูเข้ากันหรือไม่เข้ากันครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นสวนของเรามันเป็นสวนบ้านเราครับและการที่เราผสมเอาความทรงจำเอาประสบการณ์เอาตัวตนเอาความชอบของเราเองลงไปในสวนได้เนี่ยมันถือเป็นสิ่งดีด้วยซ้ำเพราะมันทำให้สวนของเราเป็นสวนของเราเองที่ไม่ซ้ำแพทเทิร์นกับคนอื่นครับโอเคเอาละสิ่งที่ผมอยากจะยกตัวอย่างว่ามันไม่ควรจะมีมันไม่เข้ากันตามตำราเป๊ะๆมีอะไรบ้างผมขอเริ่มต้นจากต้นไม้ก่อนครับต้นไม้ในสวนนี่สำคัญมากครับเพราะว่ามันเป็นตัวกำหนดบรรยากาศอย่างแท้จริงว่าสวนของคุณเนี่ยเป็นสวนแบบไหนครับอย่างเช่นถ้าผมบอกทุกคนว่าผมต้องการทำสวนแบบป่าดิบชื้น tropical ผมก็ต้องมีพวกต้นไม้ใบใหญ่มีพวกไม้เลื้อยขึ้นกำแพงรวมถึงอัดเฟิร์นต่างๆเข้าไปให้มันดูเป็นป่าดิบชื้นใช่ไหมครับส่วนถ้าเกิดว่าผมอยากจะทำเป็นสวนแนวแห้งๆดิบๆทะเลทรายหน่อยมันก็จะต้องเต็มไปด้วยตัวแคคตัสหรือพวกซักคูแลนต์ไม้อวบน้ำต่างๆใช่ไหมครับแต่สวนที่บ้านผมมันจะมีบรรยากาศแบบญี่ปุ่นหน่อยซึ่งการทำสวนแนวนั้นเขาจะไม่ผสมชนิดของต้นไม้ไว้เยอะๆครับและต้นไม้มันจะต้องไม่เป็นไม้ใบใหญ่หรือไม่ใช่ไม้ที่เราเห็นในสวนแบบไทยที่ใช้กันเยอะๆอย่างเช่นมันไม่ควรจะมีลีลาวดีมันไม่ควรจะมีพวกบอนต่างๆหรือมันไม่ควรจะมีต้นมะม่วงอยู่ในสวนใช่ไหมครับสวนแห่งนี้ผมคัดต้นไม้ให้มันมีบรรยากาศแบบนั้นได้จริงครับแต่ผมไม่สามารถที่จะอดใจในการใช้ไม้น้อยชนิดได้ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีไม้หลากหลายปะปนอยู่ในสวนนี้มั่วไปหมดเลยครับอย่างเช่นพื้นที่ชิดรั้วทางด้านนี้มันควรจะมีไม้แค่ 2-3 ชนิดก็พอแต่ผมใส่มาเกิน10ชนิดครับแถมยังมีกระดังงาสงขลาซึ่งมันเป็นไม้ไทยแทรกอยู่ข้างในด้วยซึ่งอันนี้ผมตั้งใจเอามาใส่แทรกไว้ให้มันไม่เด่นครับแต่มันเป็นสิ่งที่ผมชอบเพราะว่าเวลามาเดินชมสวนแล้วได้กลิ่นกระดังงามันรู้สึกดีครับส่วนเนินทางด้านนี้ก็ไม่ด้อยไปกว่ากันครับมีต้นไม้เป็น10ชนิดแทรกปะปนกันทั้งที่มันเป็นพื้นที่แค่นิดเดียวเองต้นไม้ที่ใส่เข้ามาก็มั่วตามเจ้าของบ้านอีกแล้วครับมีชะแมบอยู่ทางด้านนี้อยู่ติดกันก็เป็นแมกโนเลียลิตเติ้ลจอนของออสเตรเลียถัดมาก็เป็นซ่านชวาแถมต้นใหญ่สุดเป็นแก้วเจ้าจอมครับซึ่งมันดูนานาชาติและจริงๆมันก็ไม่ค่อยเข้ากันเลยครับแต่ช่างมันครับเพราะผมชอบและสะดวกแบบนี้ครับ
ในความเป็นจริงที่ถูกต้องตอนแรกไม้พุ่มไม้ดอกหลักของสวนแห่งนี้จะเป็นพวกคาเมเลียกับอาซาเลียครับซึ่งมันจะดูญี่ปุ่นจ๋ามากเลยส่วนตัวคาเมเลียสมัยนี้มันมีคนนำเข้ามาพัฒนาสายพันธุ์ในประเทศไทยหลายต้นนะครับที่สามารถปลูกและออกดอกในสวนที่อยู่ในกรุงเทพได้จริงแบบนี้ครับอีกสิ่งหนึ่งที่มันไม่ควรจะมีแต่มันมีก็คือบัวครับหลายๆคนก็รู้สึกว่าเอ้ามีบ่อมันก็ต้องมีบัวสิมันก็ถูกแล้วสิจริงๆก็ถูกส่วนหนึ่งนะครับแต่ที่ผิดก็คือในแอ่งน้ำธรรมชาติที่เป็นน้ำไหลและเป็นพื้นที่ลำธารบนภูเขามันจะไม่มีบัวครับเพราะมันมีการเจือปนของแร่ธาตุที่ละลายมาจากหินเยอะครับและก็น้ำที่มันเกิดบนต้นน้ำลำธารภูเขามันจะไม่ค่อยมีดินมันจะไม่ค่อยมีสารอาหารดังนั้นมันยากต่อการที่จะมีบัวในธรรมชาติอย่างแท้จริงครับแต่ผมอยากจะมีบัวเพราะผมชอบแล้วก็มีภาพจำที่ประทับใจกับมันดังนั้นถ้าเราอยากมีก็ต้องมีครับแต่ก็ต้องออกแบบให้มันอยู่ได้กลมกลืนด้วยดังนั้นพื้นที่น้ำผุดของผมมันจึงเริ่มต้นตรงนี้ครับแล้วก็มีพื้นที่ชายน้ำที่เป็นน้ำนิ่งลากมาตรงจุดนี้ซึ่งทำให้ผมสามารถลงบัวได้แต่ความที่มันเป็นพื้นที่ชายน้ำที่น้ำตื้นครับดังนั้นเราจะใช้บัวปกติไม่ได้ผมก็เลยเลือกใช้บัวแคระซึ่งเขามีดอกนะครับแต่อันจิ๋วๆเท่านิ้วชี้เองครับอันนี้มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มันไม่ควรจะต้องมีตามตำราครับส่วนสุดท้ายเป็นของที่ยากที่สุดและกำหนดซีนยากที่สุดก็คือตัวลำธารที่อยู่ในสวนครับตัวลำธารที่อยู่ในสวนถ้าจะให้มันเนียนจริงๆถูกต้องจริงๆมันควรจะไหลจากที่สูงไปที่ต่ำซึ่งมันควรจะไหลจากทางด้านหลังบ้านซึ่งเป็นจุดที่เรากำหนดให้เป็นจุดทางเดินขึ้นเขามันน่าจะเป็นเนินส่วนที่สูงที่สุดแล้วก็ค่อยๆไหลลัดเลาะออกไปทางส่วนของหน้าบ้านแต่ความที่ตัวผมเองผมไม่อยากได้น้ำที่เป็นลักษณะของน้ำตกไหลจากที่สูงไปที่ต่ำเพราะมันเกิดเสียงตลอด24ชั่วโมงครับผมก็เลยต้องดัดแปลงปรับเนินปรับสโลปและออกแบบจุดกำเนิดของน้ำใหม่ให้มันกลายเป็นน้ำผุดแทนส่วนตัวเนินทั้งหมดจะถูกดันขึ้นไปทางด้านข้างบ้านแล้วก็ไล่สโลปมาเป็นจุดต่ำสุดทางด้านตัวบ้านแทนครับเพื่อให้มันดูเนียนตาเหมือนกับลำธารจะอยู่ตรงจุดต่ำสุดที่ไหลไปยังจุดที่ต่ำกว่าต่อไปครับส่วนปลายสุดของลำธารผมออกแบบให้มันเชื่อมโยงเข้ามาภายในบ้านด้วยการเอามาอยู่ตรงส่วนของห้องใต้ดินครับคือตัวจุดต่ำสุดของลำธารเนี่ยมันก็จะอยู่กลายเป็นบ่อแบบนี้ครับซึ่งพอเราใส่ตัวกระจกอะคริลิกเราก็จะได้เป็นอควาเรียมเล็กๆที่อยู่ในห้องใต้ดินที่เราสามารถเลี้ยงปลาได้จริงจังแบบนี้ครับแต่ผมต้องบอกแบบนี้นะครับคือการออกแบบในตอนแรกตัวอควาเรียมนี้มันต้องเชื่อมโยงกับลำธารเป็นหนึ่งเดียวกันครับแต่เนื่องจากว่าผมต้องเป็นคนดูแลทรีตปลาในน้ำและสิ่งมีชีวิตเองถ้าเกิดว่ามันเป็นระบบเดียวกันกับตัวลำธารเนี่ยมันจะสร้างความลำบากให้กับผมมากเลยครับผมก็เลยตัดให้มันแยกตัวระบบกันเพื่อที่จะได้สะดวกในการดูแลตัวปลายลำธารพอมันไหลมาถึงจุดของบ่อนี้มันจะถูกดูดน้ำกลับเข้าไปยังตัวระบบกรองครับไม่ไหลเข้ามายังบ่อนี้ส่วนบ่อนี้ก็ทำให้มันต่อเชื่อมกันแต่เป็นน้ำคนละระบบกันครับส่วนสุดท้ายเป็นของแปลกในการออกแบบครับเพราะว่าเวลาใครทำบ้านทำสวนแนวญี่ปุ่นแบบนี้ทางเดินที่เป็นเฉลียงมันควรจะอยู่สูงจากพื้นอย่างน้อยก็ต้องมี 30-40 เซนครับให้เราสามารถที่จะนั่งห้อยขาได้แต่ตัวผมมีข้อจำกัดครับเนื่องจากว่าที่บ้านนี้มีเด็กๆมาวิ่งเล่นบ่อยๆรวมถึงมีหมาตัวเล็กที่คอยวิ่งอยู่ในสวนด้วยดังนั้นผมจึงไม่สามารถทำทางเดินที่มันสูงกว่าสวนมากๆได้เพราะมันมีโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุได้ครับการลดระยะความสูงระหว่างทางเดินรอบสวนกับพื้นสวนมันจึงเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้สวนแห่งนี้มันไม่ตรงตามตำราเป๊ะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องไปสนใจมากครับเราเลือกสิ่งที่เรารักทำในสิ่งที่เราชอบและก็ออกจากกรอบที่มันจำเจเพื่อเป็นตัวของตัวเองตามแบบที่เราชอบจะดีกว่าครับถึงตรงนี้หลายคนคงมีคำถามในใจนะครับว่าถ้าอยากจะทำสวนแนวนี้จะต้องทำยังไงและต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอเบรกแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังต่อครับทุกคนครับดูมาถึงตอนนี้ถ้าใครกำลังคิดจะขายรถแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไม่รู้จะไปขายที่ไหนที่ไว้ใจได้ที่นี่เลยครับที่คาชัวร์เขามีบริการรับซื้อรถและรับฝากขายรถพรีเมียมที่สะดวกจบไวไม่ยุ่งยากที่คาชัวร์ไม่มั่วแน่นอนครับแอดไลน์ ID คาชัวร์เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับพื้นที่ที่ผมใช้ในการทำสวนทั้งหมดจะอยู่ประมาณ125ตารางวาหรือประมาณ500ตารางเมตรนะครับโดยจัดออกมาเป็นพื้นที่สวนด้านหน้าและด้านหลังประมาณอย่างละ30ตารางเมตรครับ
ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพื้นที่สวนกลางบ้านที่เป็นคอร์ทยาร์ดแบบนี้อันนี้ยังไม่รวมพื้นที่สวนที่อยู่บนรูฟท็อปนะครับก็ถือว่าเป็นสวนระดับกลางๆนะครับแต่ถ้ามองดูดีเทลในรายละเอียดจริงๆผมถือว่าสวนที่บ้านเป็นสวนขนาดเล็กครับเพราะมันมีการซอยแยกพื้นที่ออกเป็นหลายส่วนดังนั้นเทคนิคการจัดจะเป็นการจัดโดยใช้ดีเทลและวิธีการคิดแบบการจัดสวนขนาดเล็กครับที่น่าจะเป็นแนวทางที่เป็นประโยชน์กับคนส่วนใหญ่ที่อยากจะจัดสวนในพื้นที่ที่ดูแลง่ายๆครับส่วน process ในการพัฒนาสวนเนี่ยเราเริ่มต้นจากการหาผู้ออกแบบให้ได้ก่อนนะครับโดยผู้ออกแบบที่ผมใช้จะเป็น landscape architecture ครับซึ่งเขาจะเป็นมืออาชีพในการออกแบบสวนอยู่แล้วคนส่วนใหญ่ทั่วๆไปมักจะละเลยในโปรเซสของการออกแบบตรงนี้ครับโดยส่วนมากมักจะไปเลือกร้านรับจัดต้นไม้หรือผู้รับเหมาจัดต้นไม้ให้เขามาดูตีราคาแล้วก็สเก็ตแบบคร่าวๆแค่กระดาษ A4 แผ่นเดียวหรือคุยกันปากเปล่าแล้วก็ลงมือทำเลยซึ่งอันนี้มันจะมีปัญหาตามมาเยอะครับเพราะว่ามันมักจะไม่ตรงกับความต้องการของเจ้าของเพราะความคาดหวังมันแตกต่างกันครับงบประมาณในการออกแบบสวนขนาดเราๆที่บ้านผมใช้เนี่ยถ้าใช้บริษัทที่มีมาตรฐานก็อยู่ราคาหลักแสนนะครับซึ่งผมถือว่าคุ้มเพราะเราจะได้แบบดีเทลรายละเอียดทั้งหมดทั้งเรื่องงานระบบการระบายน้ำการลดน้ำงานไฟตกแต่งสวนรวมไปถึงตัว BOQ เพื่อที่จะให้ผู้รับเหมามาปิดราคาได้โดยเรามีหลักยึดไม่มั่วครับส่วนสำคัญถัดมาก็คือเรื่องของงานระบบครับซึ่งงานระบบที่ผมใช้จะเป็นระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติและระบบลดน้ำอัตโนมัติรวมถึงมีการวางระบบเดรนน้ำใต้ดินเพื่อให้สวนแห่งนี้มันระบายน้ำได้ไม่ท่วมขังครับซึ่งงานระบบสำหรับผมถือว่าสำคัญเพราะว่าผมดูแลสวนรายวันเองดังนั้นอะไรที่สามารถที่จะลดเวลาการทำงานดูแลสวนได้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์เพราะมันประหยัดเวลาสำหรับผมเองครับส่วนตัวงานระบบลดน้ำอัตโนมัติเนี่ยถ้าสวนขนาดนี้แล้วเดินงานเต็มพื้นที่จะอยู่ราวๆหลัก 200,000 บาทนะครับแต่ถ้าเราพอจะมีความรู้ในการเลือกวัสดุและติดตั้งเองซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็ทำได้ไม่ยากอันนี้ก็จะลดค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ไปได้เยอะครับส่วนงานระบบไฟผมใช้น้อยแล้วมันไปรวมกับงานของผู้รับเหมาทำบ้านดังนั้นผมจะไม่มีบัดเจ็ตตรงนี้เพราะไฟส่วนหลักที่ผมใช้ในบ้านจะเป็นไฟโซลาร์เซลล์ซึ่งผมซื้อมาติดตั้งเองครับงบประมาณหลักที่ใช้เยอะสำหรับสวนลักษณะแบบนี้ก็มีอีก2อย่างครับก็คือต้นไม้กับหินซึ่งอันนี้มันแปรผันตามชนิดของหินที่เราเลือกใช้ครับหินที่ผมเลือกใช้ผมได้มาฟรีครับเพราะว่าน้องนนท์ที่เป็นเพื่อนที่ผมรักมากเนี่ยเขามีเหมืองหินเป็นของตัวเองครับเขาก็เลยส่งหินมาให้ผมฟรีๆครับซึ่งก็น่าจะทำให้ผมประหยัดไปได้หลักแสนเลยครับเพราะหินที่ใช้ในบ้านผมเนี่ยใช้ประมาณ10 กว่าตันเลยครับส่วนต้นไม้นี่ก็แปรผันตามความชอบของเจ้าของบ้านอีกแล้วครับเพราะว่าต้นไม้มันมีตั้งแต่ราคาหลักร้อยหลักพันไปจนถึงราคาหลักหมื่นหลักแสนต้นละล้านก็ยังมีขายครับซึ่งอันนี้ถ้าเราจัดสวนแนวแบบที่บ้านผมทำโดยทำให้เป็นสวนที่ค่อยๆพัฒนาเติบโตไปตามธรรมชาติไม่ได้ซื้อพวกไม้ต้นใหญ่ๆเลยมาใช้ในสวนก็จะประหยัดงบไปเยอะครับเพราะว่างบในการปลูกต้นไม้เล็กๆหรือพวกก้าไม้ต้นหนึ่งราคาหลักไม่กี่10 บาทเองครับมันจะมาแพงมาบานปลายตรงพวกต้นไม้สวยๆงามๆที่ผมเห็นแล้วก็อดใจไม่ได้แล้วก็ชอบซื้อมาใส่ในสวนเพิ่มนี่แหละครับตัวสวนแห่งนี้หลังจากที่ออกแบบได้ผู้รับเหมาเดินงานระบบแล้วก็จัดสวนที่เป็นสวนพื้นฐานเบื้องต้นเหมือนเป็นโครงสร้างหลักของสวนเสร็จแล้วผมก็เริ่มต้นในการพัฒนาสวนต่อครับเพราะสวนดั้งเดิมที่ได้มามันแทบจะไม่มีต้นไม้มีแต่หินกับต้นไม้หลักแค่ไม่กี่ต้นเองที่เหลือเราต้องค่อยๆซื้อต้นไม้เล็กๆน้อยๆมาปลูกเสริมเพิ่มเติมจัดปรับแต่งเองรวมทั้งค่อยๆจัดแต่งปั้นเนินจัดหินด้วยตัวเองตามแนวความชอบของเราเองครับซึ่งผมใช้เวลาตั้งแต่ต้นมาจนถึงปัจจุบันประมาณ5 ปีก็ได้สวนหน้าตาแบบนี้ครับแต่ในอีก5 ปีถัดไปสวนผมก็คงจะหน้าตาเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้ผมยังถือว่าสวนแห่งนี้ยังจัดไม่เสร็จเลยครับถ้าใครอยากจะจัดสวนแนวนี้นะครับผมขอสรุปงบประมาณคร่าวๆไว้ที่ประมาณตารางเมตรละ1,000 บาทที่เราจะต้องเตรียมสำรองเผื่อไว้อันนี้เป็นงบประมาณเบื้องต้นเลยนะครับซึ่งสวนของเราถ้าเกิดมัน300 ตารางเมตรก็ต้องจ่ายประมาณ 300,000 บาทเป็นขั้นต้นราคานี้มันจะรวมระบบระบายน้ำที่ใต้ดินรวมถึงระบบรดน้ำอัตโนมัติและการจัดไฟไว้ด้วยซึ่งในส่วนของหินและต้นไม้ขอตีเป็นราคากลางๆนะครับไม่ได้ใช้ต้นไม้ที่แพงเวอร์หรือหายากครับและย้ำอีกทีนะครับส่วนสำคัญที่สุดในการจัดสวนให้มันอยู่สวยงามไปได้ในระยะยาวคือการให้ความสำคัญและให้งบประมาณในการออกแบบซึ่งเราไม่ควรจะประหยัดหรือไปพลาดในเรื่องนี้ครับทุกคนครับสวนลักษณะแบบที่เป็นธรรมชาติแล้วก็มีน้ำมีลำธารแบบนี้หลายๆคนผมเชื่อว่าชอบครับแต่จะกังวลใจไม่กล้าทำเพราะกลัวงูบ้างล่ะกลัวยุงเยอะบ้างล่ะผมต้องอธิบายแบบนี้นะครับตัวสวนของที่บ้านผมมันไม่ได้มียุงมากกว่าบ้านอื่นๆที่ไม่ได้จัดสวนเลยครับเพราะว่าในน้ำลำธารที่มันมีโฟลว์การไหลอยู่ตลอดเวลามันไม่เอื้อให้ยุงสามารถที่จะวางไข่แล้วก็ฟักได้ง่ายๆครับ
ส่วนถ้าเกิดจะมีแมลงรบกวนอะไรต่างๆที่อยู่ในน้ำมันก็จะมีปลาเล็กๆจำนวนมากที่อยู่ในลำธารคอยหากินพวกแมลงน้ำอยู่แล้วส่วนต้นไม้ที่อยู่ในสวนก็ไม่ได้ดึงดูดให้ยุงมาเกาะอะไรมากอย่างที่หลายๆคนคิดครับถ้าเราออกแบบสวนให้ดีให้มีทิศทางลมไหลผ่านไม่มีมุมอับมันจะไม่ใช่จุดที่ยุงชอบที่จะไปเกาะสะสมกันครับสุดท้ายก็คือพวกสัตว์อันตรายที่ทุกคนกลัวกันอย่างงูครับอย่างที่ผมบอกทุกคนนะครับสวนบ้านผมมันดูเป็นธรรมชาติมีต้นไม้เยอะก็จริงแต่มันเป็นสวนปิดครับที่มีพื้นที่ปิดรอบสวนทั้งหมดมันก็เลยไม่มีงูที่เลื้อยตามพื้นเข้ามาในสวนได้มันจะมีแค่งูที่มาตามต้นไม้อย่างพวกงูที่ไม่มีพิษภัยพวกงูเขียวงูสิงแต่การจะเข้ามาในสวนบ้านผมมันจะยากหน่อยครับเพราะว่าผมมีรปภที่คอยดูแลตามแนวกำแพงด้วยครับสุดท้ายผมต้องให้เครดิตทีมและคนที่ทำให้สวนของผมเป็นสวนแบบที่เราเห็นในทุกวันนี้นะครับผมใช้ Inside Out ในการออกแบบโครงสร้างสวนเริ่มต้นรวมถึงงานระบบและการจัดแสงด้วยครับซึ่งในทีม Inside Out อย่างพี่จิ๊บและคุณฮอนเนี่ยเขาเข้ามาช่วยผมยาวนานจนกระทั่งปัจจุบันเรากลายเป็นเพื่อนกันไปแล้วนะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่เข้ามาช่วยคอนซัลท์ในเรื่องของการเลือกต้นไม้ก็จะเป็นคุณตุลซึ่งอยู่ในทีม Inside Out เช่นเดียวกันครับสุดท้ายก็จะเป็นคนที่ช่วยผมดูแลปรับปรุงพัฒนาสวนครับเพราะว่าเมื่อสร้างสวนนี้เสร็จตั้งแต่เมื่อ5 ปีที่แล้วผมก็มีการปรับแต่งสวนใหม่มาตลอด5 ปีก็คือคุณหนึ่งครับใครอยากจะได้คนดูแลสวนดีๆที่น่ารักก็หลังไมค์มานะครับส่วนใครที่ชอบสวนแนวนี้และอยากจะได้ข้อมูลความรู้เพิ่มเติมก็อย่าลืมกด subscribe และติดตามช่อง YouTube Channel ของ Mr. O นะครับซึ่งผมจะมีทำคลิปอื่นๆเพื่อแบ่งปันความรู้ในการสร้างสวนในฝันไปด้วยกันครับวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ